สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมคาราเมลสูตรเค้กโฮมเมดง่ายๆใส่กล้วยหอมเพียง2ลูกก็ได้เค้กกล้วยหอมนุ่มๆอร่อยๆไปทานกันแล้วใครชอบไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการทำคาราเมลใส่น้ำตาลทรายและน้ำเปล่าลงในภาชนะแล้วนำไปตั้งไฟอ่อนต้มจนน้ำตาลทรายละลายและกลายเป็นคาราเมลให้สังเกตอย่าให้สีเข้มมากไม่งั้นคาราเมลจะขมจากนั้นปิดไฟใส่น้ำร้อนลงไประวังจะกระเด็นด้วยนำคาราเมลไปเทใส่ถาดกลิ้งให้ทั่วถาดแล้วก็พักคาราเมลไว้ต่อไปเรามาทำตัวเนื้อเค้กจะใช้เป็นสูตรเค้กสปันวานิลาใส่น้ำตาลทรายตามด้วยไข่ไก่จำนวน4ฟองนมสด1วานิลาตามด้วยแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากนั้นใช้SPป้ายไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งจากนั้นใช้ไม้พายปาดส่วนผสมเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มตีส่วนผสมกันเลยเริ่มจากเปิดสปีดความเร็วสูงตีไปประมาณ1นาทีก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถจากนั้นเราจะตีส่วนผสมต่อโดยตีด้วยความเร็วสูงใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีตีจนกระทั่งส่วนผสมข้นและขึ้นฟูมีลักษณะสีอ่อนลงเสร็จแล้วก็ลองเช็คดูความข้นจะได้ประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เนยละลายเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่เนยละลายลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมดเนยละลายให้มีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนเมื่อใส่เนยละลายหมดแล้วเราก็จะเปิดสปีดความเร็วกลางใช้เวลาตีประมาณ2นาทีเสร็จแล้วจะลดความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีก1นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเมื่อส่วนผสมเนียนดีแล้วก็หยุดเครื่องเสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมนี้ไปใส่ในถาดก่อนจะเทส่วนผสมใส่ถาดเรามาเตรียมกล้วยก่อนใช้กล้วยสุกไม่งอมมากจำนวน2ลูกนำเปลือกและใยกล้วยออกสไลด์กล้วยให้ได้ 3-4 ชิ้นต่อลูกเสร็จแล้วนำไปวางเรียงใส่ถาดที่เราใส่คาราเมลไว้จากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปทั้งหมดถาดที่ใช้จะเป็นถาดขนาด 7x7x2 นิ้วก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศหรือใช้ไม้พายคนแบบนี้ก็ได้เสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันเลยอบที่อุณหภูมิ170องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ35นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นเช็คสุกง่ายๆด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วเมื่อเค้กเย็นหรืออุ่นแล้วเราก็นำเค้กออกจากถาดคว่ำถาดลงยกถาดออกก็ได้เป็นเค้กกล้วยหอมคาราเมลหอมๆอร่อยๆและสวยงามแบบนี้เลยค่ะเค้กกล้วยหอมคาราเมลสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากไม่ได้หวานอย่างที่คิดเลยนะคะที่สำคัญทำง่ายมากๆใครมีกล้วยที่ทานไม่ทันก็ลองเอามาทำเค้กกล้วยหอมคาราเมลสูตรนี้ดูหรือใครจะลองทำขายก็เป็นไอเดียที่ดีเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ